หลวงมันก็จะหมุนตลอดเวลาเนี่ยแต่เขาไม่ต้องการมันได้หมุนครับถ้าสมมติว่ามันได้พูดได้บ้านเนี่ยเดี๋ยวหมุนไปตรงไหนมันหัวมันรั่วแต่เขาก็บอกมันชั่วตรงไหนไงโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวชมงานก่อนเนาะมันนั้นเงิน Wait, is this turned on? Yes. นิดหน่อยป้าลืมจะต้องห่วง I think I'm completely wrong. ป้าของคุณป้าอ๋อของป้าอ่ะของคุณป้าเดี๋ยววันเดือนที่ผมมายาคือมันไอตัวนี้มันทดผมมาได้ใช้กวักคุณป้านะเขาใส่กอกคือแกจ้าเขาแกมาตั้งหูมาได้ยังครับผมทีเดียวมันพอเดี๋ยวเก้ามาอยู่เดี๋ยวต้องบอกให้ครูผมนี่ของผมมันมีเดี๋ยวว่าแบบนี้ผมแก้ที่แก้ขนาดเพราะว่าลาป้าplease มันวาวอย่างเงี้ยแต่มันอันสั้นอยู่ครับ You mean it's just hard for you to turn? Because you this one you very small and short. Yeah. Yeah. For the big one you on the top. Okay. Yeah. It's not easy for me to turn. Okay. I know the answer to that. Yeah, I saw that. Not straight. You have to be like. Yeah, like under your sink. Yeah.เขาจะไขควงไอดีปัจจุบันที่ปีห้าน่ะพี่จ้อยที่อยู่เขาไปชุดช่วยบ้านของฟ้าที่มันเปลี่ยนช่องหลังน่ะมันขายรู้อยู่นะเพี้ยนตายกันเดี๋ยวมันขายแล้วมันขายเพื่อนกินอ่ะเดี๋ยวมันกินนั้นไม่ช่องหลังมันเขาไว้ของปลาชุดช่วยผมมุมอ่ะเรียบผมเล่นเลยถ้าปลาคอก็จะเป็นได้มากครับผมครับลองดูครับ I hope you enjoyed Chris's video. If you did, don't forget the usual, thumbs up and subscribe below. It would really help us. And while you're here, why not dive into Story Time with My Animal Friends, a children's book series. It's full of fun tales, coloring books, puzzles, and audio that'll make you and others smile and help with their English skills. Thank you.